สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะจุ๊บเอาเมนูคุกกี้มาฝากค่ะแต่วันนี้นะคะจะเป็นตัวซอฟต์คุกกี้ค่ะแล้วก็จะเป็นตัวโอ๊ตมิลด้วยค่ะยังไงอย่ารอช้าเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะวิธีทำไส้คัสตาร์ดนะคะจุ๊บจะต้มนมกับวิปปิ้งครีมให้ร้อนแต่ว่าร้อนไม่ต้องร้อนมากค่ะเป็นแค่อุ่นๆก่อนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวจุ๊บจะใส่ลงไปในหม้อเลยเปิดไฟอ่อนนะคะพอมันร้อนแล้วอะค่ะจุ๊บค่อยใส่มันลงในพวกไข่แดงนมอย่าให้ร้อนมากนะคะให้พออุ่นๆแบบขึ้นไอเล็กๆก็พอห้ามเดือดอะค่ะตามด้วยแป้งคัสตาร์ดแล้วก็น้ำตาลทรายค่ะน้ำตาลทรายจุ๊บแนะนำใส่ในขั้นตอนสุดท้ายนะคะเพราะว่าถ้าใส่ในขั้นตอนแรกแล้วเนี่ยแล้วถ้าเราไม่คนเลยตัวไข่อะค่ะเวลามันโดนน้ำตาลทรายแล้วมันจะเป็นริ่มอะค่ะขึ้นแล้วค่ะเดี๋ยวจุ๊บจะนำตัวนี้เทใส่ลงนี้ในไข่แดงค่ะแล้วก็คนเขาสักพักเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็จะเทเขากลับนั่นอันนี้รบกวนค่อยๆเทนะคะเพราะไม่งั้นถ้าเราเททีเดียวจะทำให้ไข่สุกได้เนี่ยค่ะพอคนเสร็จแบบนี้แล้วก็เทกลับเข้าหม้อได้เลยค่ะค่ะแล้วเดี๋ยวจุ๊บก็จะคนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะใช้ไฟกลางค่ะจนกว่าตัวมันจะแข็งอะค่ะเดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาดูกันค่ะค่ะตอนนี้ส่วนผสมของจุ๊บนะคะก็ได้ข้นขึ้นเป็นแบบนี้แล้วเรียบร้อยแล้วค่ะเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะคนจนให้มันเนียนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยใส่ตัวเนยจืดลงไปค่ะโอเคค่ะพอจุ๊บคนจนเนียนแบบนี้แล้วนะคะจุ๊บก็จะนำไปแช่เย็นให้เสร็จตัวค่ะเดี๋ยวเรามาทำตัวคุกกี้กันเลยค่ะอันดับแรกจุ๊บจะตีเนยกับน้ำตาลทรายนะคะให้ขึ้นฟูก่อนค่ะโอเคค่ะตอนนี้นะคะเนยที่จุ๊บตีนะคะก็ขึ้นฟูแล้วก็ออกเป็นสีขาวนวลๆแบบนี้แล้วค่ะเดี๋ยวจุ๊บก็จะใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะเนี่ยค่ะแล้วก็ตีอีกรอบหนึ่งเสร็จแล้วค่ะก็เอาผงฟูกับเกลือนะคะใส่ลงไปในนี้เลยแล้วก็ใส่แป้งค่ะแป้งจุ๊บจะแบ่งใส่ประมาณ 2-3 ครั้งพอจุ๊บตีเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะจุ๊บก็จะหยุดแล้วเดี๋ยวเราจะเอาตัวโอ๊ตมิลอะค่ะตัวข้าวโอ๊ตผสมลงไปโดยใช้ทัพพีค่ะโดยใช้ไม้พายนั่นเองแล้วก็ใส่ส่วนสุดท้ายลงไปโอเคค่ะพอเข้ากันแบบนี้แล้วนะคะเราก็จะมาสกู๊ปตัวเนื้อคุกกี้ค่ะแต่ว่าคุกกี้นะคะเราจะสกู๊ปให้แบนเลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาประกอบกับตัวชาเขียวคัสตาร์ดเนาะจุ๊กก็จะใช้สกู๊ปอันเล็กแบบนี้เลยแล้วเราก็วางลงแล้วก็ใช้ช้อนค่ะกดเข้าไปเลยเนี่ยค่ะแล้วก็จัดไซส์เอาหน่อยให้ได้ไซส์ประมาณนี้เนาะแล้วก็จะทำทุกอันเลยค่ะกี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ได้กดให้แบนเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวจะนำเข้าเตาอบค่ะใช้ไฟที่160องศาค่ะนานประมาณ12นาทีค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาบีบไส้กันต่อค่ะโอเคค่ะจุ๊บก็ได้ตัวคุกกี้นะคะออกจากเตาอบแล้วก็พักให้หายร้อนเรียบร้อยแล้วค่ะขั้นตอนต่อไปจุ๊บก็จะเอาตัวคัสตาร์ดค่ะมาบีบใส่ไส้ตรงกลางแล้วเราก็ประกบกันค่ะโอเคค่ะจุ๊บก็ได้บีบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวจุ๊บจะมาจัดเสิร์ฟใส่จานค่ะโอเคค่ะจุ๊บก็จัดจานพร้อมเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วค่ะหน้าตาก็ประมาณนี้เลยสำหรับวิธีทำและอัตราส่วนค่ะเข้าไปดูได้เลยค่ะที่เว็บไซต์ foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้จุ๊บขอตัวไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ